กคิดว่าจะสงบตอนนี้ลมแรงขึ้นเรื่อยๆขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแม้แต่เพียงผ่านมาแวบไปแวบมาก็ยังดีนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณที่มาคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะเดี๋ยวแม่อ้อมีโอกาสมาไลฟ์ใหม่เห็นหน้าเห็นตากันดีกว่าเนาะขอบคุณใจส้มว้ายกีดวันนี้มีใจส้มขอบคุณมากเลยค่ะคุณอะไรเอ่ยแม่อ้อไม่ได้เอาแว่นมานะคะแม่อ้อมองไม่เห็นนะใจส้มของคุณอะไรแต่ว่าก็ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวแม่อ้อจะเข้าไปแต่งตัวอันนั้นแต่งตัวแล้วล่ะเพราะว่าเตรียมเดินทางตอน7 โมงเช้า